ฉันก็จะปล่อยให้เขาอยู่ตรงเนี้ยค่ะดูลูกเขาน่ารักจังแล้วเขาแลลูกมั่งตาแค่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ก็หมดห่วงแล้วนะคะ